เวลาทำงานมากผมว่าคนยังไม่มีทางยกได้นะฮะอันนี้คือความพิเศษไฮไลท์ของงานหนึ่งอย่างเลยครับผมใช่ครับอันไหนไม่รู้เลยว่าอันไหนคือเป็นดอกไม้น้ำตาลอันไหนดอกไม้จริงนะฮะยังเมียดมากละเอียดอ่อนมากเลยครับก็อย่างครับนี่แป๊บๆนี่เอสแอนด์พีก้าวเข้าสู่ปีที่43แล้วครับโอ้โหไม่ใหญ่ครับตอนนี้31ตอนนี้35ตอนนี้37โอ้โหครับเดียวเองนะครับก็คือเป็น42ปีที่ประสบความสำเร็จและจะก้าวเข้าสู่ปีที่43ด้วยนะฮะนอกจากที่แขกผู้มีเกียรติวันนี้จะมีโอกาสได้เข้ามาถ่ายรูปเค้กนะฮะทั้ง43ก้อนนะฮะไฮไลท์อยู่ตรงกลางนะครับมีสินค้าด้วยใช่ไหมฮะราคาพิเศษครับแล้วก็มีแต่งหน้าให้เด็กแต่งหน้าคืออ๋อนึกว่าแต่งหน้าคนแต่งหน้าคนก็ได้ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องแต้วด้วยนะครับผมน้องแต้วสวัสดีครับสวัสดีครับผมใหม่ตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวจะคุยกับแต้วหน่อยนิดนึงตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นมากค่ะแต่ก็คือพี่ก็ละมุนแล้วอ่ะฟังแต้วอ่ะก็คือนอนตีสองนะฮะผู้จัดการบอกว่าแต้วนอนตีสองซ้อมเปียโนอยู่พอวันนี้มาเจอคนเขินเลยใช่ไหมโอ้แต่สุดยอดมากถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับไม่เคยเห็นแต้วเล่นเปียโนโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยนี่ครั้งแรกนะฮะบอกไปกันเต้าเป็นไงบ้างมีโอกาสได้เข้ามาภายในงานแล้วเต้าอย่างไรรู้สึกยังไงบ้างโอ้ยเป็นสวนดอกไม้คือเหตุการณ์แล้วก็ตื่นเต้นอลังการมากขนาดเล่นเปียโนเล่นไม่ออกเลยนะคะเดี๋ยวก็อยากจะเดินดูว่ามีอะไรยังไงบ้างสวยเนาะใช่แล้ววันนี้มีของขวัญอะไรมามอบให้กับพี่ๆน้องๆนะฮะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ไหมครับแฟนๆ SNP อะไรอย่างเงี้ยของขวัญใช่ไหมคะก็เดี๋ยววันนี้มีของเพลงฟังนิดนึงค่ะของพี่น้องเพลงด้วยใช่ใช่เดี๋ยวร้องเพลงเล่นละครเก่งแล้วยังจะร้องเพลงอีกแล้วก็มีเปียโนอีกโอ้โหเราลืมเรื่องเปียโนไปดีกว่าไม่เอาพี่จะพูดเรื่องเปียโนเอาเป็นว่าเราสุดท้ายเขินสุดเลยวะใช่ๆและนี่ใกล้เทศกาลช่วงนี้เนี่ยช่วงพฤศจิกายนธันวาคมก็จะเป็นช่วงที่พวกเราทุกคนเนี่ยก็จะเฉลิมฉลองแอบต้องซื้อของให้กับคนพิเศษคนในครอบครัวหรือว่าคนรู้ใจแล้วเดี๋ยวยังเต้ายังไม่ได้เตรียมแต่ว่าปกติจะเป็นธรรมเนียมมาอยู่แล้วเราก็ไปหาที่เที่ยวหรือว่าร้านอาหารที่แบบที่เราชอบกันที่ถูกปากทุกคนแล้วก็จะแบบแค่มีเวลาใช้เวลาอยู่กับครอบครัวก็โอเคครับนะฮะก็อย่าลืมด้วยของขวัญวันนี้ชอบไปนั่งนะเอสพีเยอะมากนะหรอคะพี่พี่แบบว่ากล่องน่ารักเอาไปฝากเอาไปให้พี่ใหญ่เอามาให้พี่ด้วยนะคะน้องแต้วมาทั้งทีวันนี้เราไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าเราอยู่บริเวณนี้ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นหรอกว่าแต่
ชีวิตหัวใจ